ทุกคนคงเคยได้ยินกันว่าเด็กสมัยนี้โตกันไวจริงๆเป็นหนุ่มเป็นสาวกันไวซะเหลือเกินแต่พ่อแม่บางคนก็คิดว่าลูกโตไวเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอแต่แท้จริงแล้วการที่เด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวไวเกินควรนั้นเป็นสิ่งที่ร้ายแรงกว่าที่คิดวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีขอพาคุณผู้ชมรู้จักกับภาวะการเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยอันควรหรือสภาวะที่เรียกว่าเด็กโตเร็วกว่าปกติสำหรับภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยหรือสภาวะที่เด็กโตเร็วกว่าปกตินั้นพบในทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงแต่จะพบในเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กชายประมาณ 8-20 เท่าโดยอาการของสภาวะที่เด็กโตเร็วกว่าปกตินั้นสามารถสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของร่างกายโดยทั่วไปเด็กผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่วัยสาวเมื่ออายุประมาณ 10-11 ปีส่วนเด็กผู้ชายจะเริ่มเข้าวัยหนุ่มช้ากว่าเด็กผู้หญิงประมาณ 1-2 ปีแต่หากเด็กหญิงจะมีไตเต้านมขึ้นก่อนอายุ 8 ปีหรือมีตกขาวและประจำเดือนก่อนอายุ 9 ปีซึ่งถือว่าไวมากร่วมกับมีประวัติสูงเร็วหรือเด็กชายที่มีอันทะขนาดใหญ่ก่อนอายุ 9 ปีและอาจมีขนรักแร้มีหนวดสิวหน้ามันหรือกลิ่นตัวรวมถึงปัญหาส่วนสูงเร็วผิดปกติร่วมด้วยเช่นกันเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังเป็นโรคเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยได้ทั้งสิ้นโตก่อนวัยทำไมถึงไม่ดีภาวะโตกว่าปกตินี้ส่งผลต่อเด็กๆอย่างแน่นอนทั้งทางร่างกายอารมณ์และจิตใจด้วยในทางด้านร่างกายส่งผลโดยตรงกับความสูงถึงแม้ว่าจะมีความสูงวัยในช่วงแรกแต่ภาวะนี้กระดูกจะโตเร็วและปิดเร็วส่งผลให้ความสูงน้อยกว่าพันธุกรรมคือเรียกง่ายๆว่าถึงแม้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนรูปร่างสูงแต่ถ้าลูกเป็นโรคนี้ก็อาจจะเตี้ยไปกว่าควรที่จะเป็นได้ด้านจิตใจการที่รูปร่างเปลี่ยนไปทั้งที่จิตใจยังคงเป็นเด็กจะเกิดความสับสนและเกิดความอายเพราะเด็กวัยนี้ต้องการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนยิ่งโดยเฉพาะเด็กหญิงที่มีประจำเดือนไวเกินไปอาจมีปัญหาในการดูแลตัวเองเวลามีประจำเดือนและยังเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยด้านอารมณ์การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างรวดเร็วนี้ส่งผลต่อเด็กๆด้วยโดยเฉพาะเด็กชายการมีฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกตินำไปสู่การมีพฤติกรรมก้าวร้าวอารมณ์รุนแรงโตก่อนวัยเกิดจากอะไรอาจจะมาจาก3ปัจจัยดังนี้ความผิดปกติในสมองเช่นเนื้องอกที่อาจจะไปกดทับสมองในส่วนใดส่วนหนึ่งที่สัมพันธ์กับการเจริญเติบโตรวมถึงโรคของต่อมไร้ท่อบางโรคอีกด้วยการที่คุณพ่อคุณแม่มีประวัติภาวะโตเร็วกว่าปกติลูกๆก็อาจจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้ได้สิ่งแวดล้อมเด็กที่มีภาวะโรคอ้วนมีน้ำหนักเกินนั้นเสี่ยงกับภาวะนี้มากเป็นเท่าตัวรวมถึงการได้รับอาหารที่ไม่มีคุณภาพและอาหารที่มีฮอร์โมนปนเปื้อนโดยเฉพาะเอสโตรเจนสังเคราะห์หรือสารที่ออกฤทธิ์เสมือนเอสโตรเจนที่มักพบในเนื้อสัตว์เพื่อการเร่งโตจะรับมืออย่างไรเมื่อลูกโตก่อนวัยควรไปพบหมอเพื่อวินิจฉัยอาการซึ่งหมอก็อาจจะทำการประเมินอัตราการเจริญเติบโตและระยะของการเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเช่นเจาะเลือดเพื่อตรวจระดับฮอร์โมนสแกนหรือเอ็กซเรย์สมองเพื่อตรวจเนื้องอกจนถึงตรวจภายในหรืออัลตราซาวด์ในเด็กผู้หญิงเพื่อตรวจหาถุงน้ำในรังไข่ซึ่งอาจจะส่งผลต่อฮอร์โมนเพศได้ตรวจอายุกระดูกเพื่อประเมินว่ามีอายุกระดูกล้ำหน้ากว่าอายุจริงหรือไม่อย่างไรก็ตามการโตวัยของลูกๆถ้าพ่อแม่หมั่นสังเกตก็จะรู้ได้ถึงความผิดปกติที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ควรจะเตรียมข้อมูลความสูงและน้ำหนักเก่าจากสมุดพกหรือสมุดวัคซีนมาด้วยเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการประเมินและวางแผนรักษาต่อไป